ให้ลูกให้อาหารหมานะครับ แล้วเขาก็จะรู้วิธีด้วย ว่าตัวไหนได้ไปแล้วก็ต้องให้เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ให้ขาโหดป้อนเลยลูกอ่ะป้อนขาโหดก่อนลูกอ่ะโอ้โหมีเครื่องใส่อ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โหเอาอีกอ่ะใช้วิธียื่นดีกว่าลูกนะไม่ปานะอ่ะยื่นให้เขามาขาโจมายื่นให้เขาเออเก่งเอาอีกอ่ะให้ยื่นให้ขาโหดอ่ะยื่นสิลูกไม่ปาลูกยื่นให้ขาโจอ่ะยื่นให้เขาที่ป้าสอนยื่นจ้าอ่ะอีกอ่ะยื่นให้เขายื่นสิดูมันไปเก็บมาให้เขาไปเนี่ยปลาแล้วต้องไปเก็บมายื่นให้เขาสินั่นแหละแกงหมดแล้วเขาอิ่มกันละล้างมือ